ครับผมอยู่ผมไม่ได้มีไฟมือ2ครับวันนี้ผมมากับสปอร์ตเตอร์เอสครับผมคันนี้เป็นสีเขียวแบบเขียวโอลีฟนะเพื่อนๆโคตรหล่อเลยนี่เลขไมล์มาดูใกล้นี่ดูเลขไมล์ใกล้ครับสภาพอย่างนี้ดู313กิโลดูครับท่อฟ้าลั่นหล่อๆอย่างนี้แล้วดูนี่เห็นนี่ปะนี่โคตรเปรี้ยวมันคือไฟไม่เกิดจีนี่แล้วดูอยากได้ดิรถจอดอย่างเดียวอะรถจอดอย่างเดียวเพื่อนไหวจัดนะอยากได้มาจัดกันไปผมว่าราคาประมาณสัก3ปลายมาจัดได้เลยคันนี้สามารถซ้อนได้ด้วยคันนี้นะครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ให้ 15,000 บาทฟรีค่าส่งทั่วประเทศไทยเลยแล้วก็ใครที่อยากออกเจ้าหนี้ผมขอฐานเงินเดือนประมาณสัก 25,000 ถึง 30,000 นะมาจัดได้เลยอย่าติดแบตเตอรี่บูโรแล้วกันประมาณนี้กันเพื่อนเดี๋ยวเติมน้ำมันให้เต็มถังไปแล้วครับผมทุกคนวันนี้ประมาณนี้แล้วกัน let's go